สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันอีกครั้งกับตัวละครที่มีชื่อว่านาครอสนะครับอันนี้เขาก็จะมีมาให้อยู่3แผ่นนะนี่เป็นตัวที่ต่อเสร็จแล้วนะครับมาก็จะรูปแบบนี้ตัวนี้ต่อง่ายนะผมว่าง่ายที่สุดเท่าที่ต่อมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับตัวละครที่มีชื่อว่านาคอสนะครับก็ตอนสุดท้ายเมื่อกี้กล้องตัดไปก่อน ตอนที่ประกอบหัวแต่ว่าก็เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนาคอสผมว่าประกอบง่ายสุดแล้วนะเนี่ยเท่าที่ประกอบมาโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับก็เดี๋ยวตัวต่อไปเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามกันดูนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ